โรงเรียนบ้านหมากหัววังนำเสนอผลงานเพื่อรับคัดเลือก Best Practice ในระดับสถานศึกษาโรงเรียนอย.น้อยประจำปีพุทธศักราช 2566 โรงเรียนบ้านหมากหัววังสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลบุญนาคพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางมีเขตพื้นที่บริการ 5 หมู่บ้านได้แก่บ้านหมากหมู่ที่ 3 บ้านหัววังหมู่ที่ 4 บ้านนิคมพัฒนาเขต 15 หมู่ที่ 6 บ้านนิคมพัฒนาเขต 17 หมู่ที่ 8 และบ้านแรงหมู่ที่ 2 เป็นสถานศึกษาขนาดเล็กมีจำนวนผู้เรียนรวมทั้งสิ้น 125 คนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านหมากหัววังเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสถานศึกษานายวิเชียร เอี่ยวเฮงโรงเรียนบ้านหมากหัววังดำเนินการบริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ของสถานศึกษาคือโรงเรียนบ้านหมากหัววังเป็นโรงเรียนเพื่อการเรียนรู้ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญโดยให้คิดทำนำเสนอบนวิถีแห่งความพอเพียงตามแนวทางศาสตร์พระราชาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีสภาพแวดล้อมน่าดูน่าอยู่น่าเรียนปลอดภัยส่งเสริมวิชาการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและเพิ่มขีดความสามารถของผู้เรียนสู่เวทีระดับชาติสอดคล้องกับคำขวัญของสถานศึกษาสุขภาพนำคุณธรรมดีมีความรู้อยู่อย่างพอเพียงจากวิสัยทัศน์และคำขวัญของสถานศึกษาจะเห็นได้ว่าโรงเรียนบ้านหมากหัววังได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญในด้านความปลอดภัยและด้านสุขภาพของผู้เรียนโรงเรียนบ้านหมากหัววังมีการพัฒนาขับเคลื่อนการดำเนินการภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายมีการประชุมวางแผนเพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์และกลยุทธ์การพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาโดยมีการจัดทำโครงการอนามัยโรงเรียนซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาที่สนองต่อนโยบายการสร้างหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเพื่อพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพของผู้เรียนให้เป็นไปตามสุขบัญญัติแห่งชาติเพื่อให้ผู้เรียนมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีและเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคภายในสถานศึกษาสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของสถานศึกษาข้อที่ 1 ส่งเสริมและปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรและอัตลักษณ์ของสถานศึกษาสนองต่อกลยุทธ์ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและกลยุทธ์ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาโดยมีการขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรมโดยนักเรียนแกนนำกลุ่มผู้นำอย.น้อยจากการวิเคราะห์และสำรวจสภาพปัญหาภายในสถานศึกษาพบว่าปัจจุบันพฤติกรรมการบริโภคสินค้าของผู้คนส่วนใหญ่ในสถานศึกษามักจะไม่อ่านฉลากบริโภคผลิตภัณฑ์อาหารและยาซึ่งปัญหาดังกล่าวถือได้ว่าเป็นปัญหาสำคัญที่จำเป็นต้องได้รับการส่งเสริมพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางโรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาจึงได้ดำเนินการร่วมกับนักเรียนแกนนำกลุ่มผู้นำอย.น้อยในการวิเคราะห์ออกแบบและวางแผนนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมให้มีการอ่านฉลากบริโภคผลิตภัณฑ์อาหารและยาภายในสถานศึกษาซึ่งปัจจุบันเป็นยุคแห่งเทคโนโลยีสารสนเทศสื่อโซเชียลมีเดียหรือสื่อสังคมออนไลน์มีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิตผู้คนส่วนใหญ่ทุกช่วงวัยสามารถเข้าถึงสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆทั้ง Facebook หรือ LINE ได้ง่ายขึ้นวิธีการดำเนินชีวิตประจำวันล้วนมีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งสิ้นด้วยเหตุผลนี้จึงเป็นที่มาของการคิดค้นนวัตกรรมหรือผลงานที่เป็นเลิศ Best Practice ที่มีชื่อว่านวัตกรรมการใช้โซเชียลไลน์ส่งเสริมการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อาหารและยาทั้งนี้การใช้นวัตกรรมการใช้โซเชียลไลน์ส่งเสริมการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อาหารและยามีการดำเนินการด้วยวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA ดังนี้ P Plan
วางแผนการดำเนินงานประชุมเพื่อวางแผนจัดทำกรอบแนวคิดของกิจกรรมวิเคราะห์สภาพปัญหาและวางแผนการดำเนินการส่งเสริมการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อาหารและยาจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายดีดูปฏิบัติงานตามแผนการดำเนินงานโรงเรียนได้มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ อย.น้อยเพื่อดำเนินงานแก้ไขปัญหาด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพตามแผนการดำเนินการขับเคลื่อนด้วยนักเรียนแกนนำกลุ่มผู้นำ อย.น้อยที่กระจายไปในแต่ละหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการและมีการดำเนินกิจกรรมขยายผลสู่ชุมชนหรือโรงเรียนในเครือข่ายสถานศึกษา C เช็คการติดตามประเมินผลโรงเรียนมีการประเมินผลการดำเนินการที่สอดคล้องกับเป้าหมายการดำเนินงานด้วยวิธีการหรือเครื่องมือที่ชัดเจน A Act การปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนมีการวิเคราะห์สรุปผลการดำเนินงานและมีการนำผลลัพธ์การประเมินมาปรับปรุงพัฒนาแผนกิจกรรมในระยะต่อไปเพื่อให้การดำเนินการมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายการดำเนินงานที่สำคัญคือเพื่อส่งเสริมพฤติกรรมการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ดีในการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อาหารและยาอีกทั้งเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงสามารถนำความรู้ไปเผยแพร่ขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชนโดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่สมาชิกนักเรียนแกนนำกลุ่มผู้นำ อย.น้อยโรงเรียนบ้านหมากหัววังจำนวน30 คนการดำเนินการประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆดังนี้กิจกรรมการเตรียมความพร้อมมีการจัดอบรมให้ความรู้เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคและการบริโภคอาหารและยาตลอดจนผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างปลอดภัยให้แก่นักเรียนแกนนำกลุ่มผู้นำ อย.น้อยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อาหารและยามีการส่งเสริมพฤติกรรมการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ดีในการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อาหารและยาโดยนักเรียนแกนนำกลุ่มผู้นำ อย.น้อยมีการถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอที่แสดงถึงพฤติกรรมการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อาหารและยาโพสต์ลงในกลุ่มโซเชียลไลน์เป็นประจำและมีการขยายผลเชิญชวนให้เพื่อนนักเรียนครูผู้ปกครองเครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาเข้าร่วมในกลุ่มไลน์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมการทดสอบสารปนเปื้อนในอาหารนักเรียนแกนนำกลุ่มผู้นำ อย.น้อยมีการทดสอบสารปนเปื้อนในอาหารต่างๆที่รับประทานในโรงเรียนได้แก่การทดสอบบอแรกในลูกชิ้นการทดสอบสารซาลิซิลิกในอาหารหมักดองตลอดจนการทดสอบฟอร์มาลีนในถั่วงอกกิจกรรมการพัฒนาสื่อหรือเครื่องมือให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพโดยนักเรียนแกนนำกลุ่มผู้นำ อย.น้อยมีการจัดทำสื่อหรือเครื่องมือเพื่อเผยแพร่ให้ความรู้ในโรงเรียนและขยายผลสู่ชุมชนมีการประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารและยาแก่ตัวแทนร้านค้าต่างๆภายในชุมชนและการดำเนินกิจกรรมทุกกิจกรรมจะมีการโพสต์ลงในกลุ่มโซเชียลไลน์จากการดำเนินกิจกรรม อย.น้อยเพื่อแก้ไขปัญหาพฤติกรรมการบริโภคสินค้าโดยไม่อ่านฉลากบริโภคผลิตภัณฑ์อาหารและยาภายในสถานศึกษาโดยใช้นวัตกรรมการใช้โซเชียลไลน์ส่งเสริมการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อาหารและยาส่งผลให้หลังการดำเนินการกลุ่มเป้าหมายมีพฤติกรรมการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ดีมีค่าสถิติการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อาหารและยาที่เพิ่มขึ้นและผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปเผยแพร่ขยายผลให้แก่ครอบครัวและชุมชนได้ประสบผลสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายการดำเนินงานที่สถานศึกษาได้กำหนดไว้